ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนอดีตของเขาบท19หลีซูซูคร้านจะไปหาคำตอบว่าเขาโกรธเพราะอะไรมีตัวประกันอยู่ในมือเรื่องทุกอย่างย่อมง่ายขึ้นมากทว่ามิอาจตรึงร่างฐานไถจิ้นไว้ตลอดไปได้ยันตรึงร่างมีฤทธิ์เพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้นพอครบกำหนดเวลาคนที่จะจบสิ้นก็คือตนกับเซียวหลินหลีซูซูลุกจากตัวเขาเริ่มรื้อค้นเข้าของจยาชุนฐานไถจิ้นขยับตัวไม่ได้ใช้แววตาเยือกเย็นอันตรายจ้องมองนางตลอดเวลาไม่ผิดจากที่คิดฐานะอย่างจยาชุนไม่ว่ายาชั่วร้ายอะไรล้วนมีทั้งนั้นหลีซูซูหยิบยาปลิดชีพขวดหนึ่งกับยาโจรตัวขวดหนึ่งขึ้นมาง้างปักฐานไถจิ้นและกรอกลงไปยาถอนพิษข้าจะเก็บไว้เจ้าก็เห็นแล้วว่าตนเองกินอะไรลงไปประเดี๋ยวข้าจะแกะยันออกเจ้าต้องพาพวกเราออกจากห้วงฝันนางแค่นเสียงอย่าเล่นลูกไม้ถ้าไม่อยากตายก็อย่าทำเรื่องเป็นภัยต่อผู้อื่นและไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเองฐานไถจิ้นไม่ปริปากพูดอะไรหลีซูซูดึงยันคาถาออกนางเคยไปเยือนห้วงฝันของฐานไถจิ้นรู้ว่าคนผู้นี้รักชีวิตทีเดียวสมัยเป็นเด็กอาศัยการกินหนูตายเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปดังนั้นเขาต้องไม่ยอมตายอยู่ในห้วงฝันนี้แน่นอนไปหาเซียวหลินกับข้านางสะกิดเขาตามข้าฐานไถจิ้นขยับตัวเป็นความจริงที่เขาไม่อยากตายการเหม่อลอยชั่วขณะก่อให้เกิดผลเสียต่อตนเองเช่นในตอนนี้ในเมื่อสถานการณ์แก้ไขไม่ได้แล้วเขามิได้แสดงอารมณ์ใดๆเริ่มคิดหาหนทางอื่นในใจตอนเซียวหลินเห็นหลีซูซูกับฐานไถจิ้นก็รู้สึกแปลกใจมากคุณหนูสามเจ้าไม่เป็นไรกระมังหลีซูซูสายหน้าไม่เป็นไรเขาเซียวหลินขมวดคิ้วมองไปยังจยาชุนหลีซูซูบอกเขาคือฐานไถจิ้นก่อนหน้านี้เข้าใจผิดกันเล็กน้อยทุกคนจำกันไม่ได้บัดนี้สลายความเข้าใจผิดแล้วฐานไถจิ้นตัดสินใจร่วมมือกับพวกเราออกไปจากที่นี่ด้วยกันใช่หรือไม่นางพูดพร่ำส่งเดชพลางจิ้มตัวฐานไถจิ้นอย่างข่มขู่อีกครั้งฐานไถจิ้นหัวเราะเสียงเย็นใช่เซียวหลินพยักหน้าเอ่ยที่แท้เป็นชื่อจื่อเซียวหลินคิดไม่ถึงเลยว่าหลีซูซูกับฐานไถจิ้นล้วนเข้ามาในห้วงฝันด้วยเขามิได้มีเจตนาร้ายกับฐานไถจิ้นเซียวหลินมิใช่เสี่ยวเซิ่นฐานไถจิ้นอาศัยอยู่ในวังหลวงตั้งแต่เล็กชีวิตไม่ง่ายบางครั้งเซียวหลินพบเห็นยังยื่นมือเข้าช่วยด้วยซ้ำท่านอ๋องตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างหลีซูซูถามเขาความจริงเมื่อคืนข้าทำสำเร็จแล้วตอนลอบสังหารจงใจพลั้งมือทำให้ปิงฉางเห็นของแทนตัวของฮ่องเต้นางรู้แล้วว่าข้าเป็นคนที่ฮ่องเต้ส่งมาพอเซียวหลินเอ่ยคำพูดนี้ออกมาหลีซูซูรู้สึกเหนือคาดอย่างยิ่งในเมื่อสำเร็จแล้วเหตุใดยี่ปิงฉางยังคงไม่ยอมจากไปหรือว่าพวกเขาเดาผิดสิ่งที่นางยึดมั่นมากที่สุดหาใช่ความรักของเซียวหลินไม่เซียวหลินพูดต่อเห็นทีวิธีนี้จะใช้ไม่ได้หลีซูซูนึกอะไรได้จึงยิ้มมองไปยังฐานไถจิ้นวิธีของเจ้าล่ะฐานไถจิ้นปลายตามองนางเขากระตุกยิ้มมุมปากเช่นกันแน่นอนว่าได้ผลกว่าวิธีของพวกเจ้าบางทีอาจเพราะเขาใช้ร่างของจยาชุนหลีซูซูมองอย่างไรก็รู้สึกว่ารอยยิ้มเขาไม่ประสงค์ดีกระนั้นผีเสื้อขาวเหลืออยู่เพียงจุดเดียวเท่านั้นที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงแสดงให้เห็นว่าในโลกความจริงรุ่งอรุณใกล้มาเยือนเต็มที่คิดหาหนทางอื่นไม่ทันแล้วพวกเขาได้แต่ต้องเชื่อฐานไถจิ้นฐานไถจิ้นเดินช้าๆไปยังอุทยานหลวงนางกำนันวิ่งตามเด็กชายผู้หนึ่งพลางร้องเรียกองค์รัชทายาทช้าหน่อยเพคะระวังอย่าให้หกล้มเด็กชายผู้หนึ่งสวมชุดคลุมผ้าแพร่ท่าทางนาคจะอายุราว3-4 ขวบไร้เดียงสาหน้าเอ็นดูผิวพรรณขาวผ่องน่ารักกำลังวิ่งไล่ผีเสื้อในสวนดอกไม้เซียวหลินมองเด็กชายแล้วพาให้ใจลอยไปหลายส่วนถึงอย่างไรเด็กผู้นี้ก็เป็นลูกของยี่ปิงฉางกับเขาในห้วงฝันแห่งนี้เด็กชายวิ่งตามผีเสื้อสุดท้ายชนเข้ากับขาของฐานไถจิ้นเขาล้มลงบนพื้นดวงตามีน้ำตาคลอเบ้าฐานไถจิ้นหลุบตามองพิจารณาเขาอย่างเงียบหลังจากนั้นท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกของทุกคนเขาหิ้วตัวเด็กชายขึ้นมาด้วยมือเดียวนางกำนันเห็นการกระทำของฐานไถจิ้นแล้วคุกเข่าลงพื้นดังตึงใต้เท้าจยาชุนองค์รัชทายาทมิได้ตั้งใจโปรดให้บ่าวพาองค์ชายกลับไปเถิดเจ้ากะเด็กชายถีบเท้าไปมากลางอากาศตระหนักได้ว่าผู้มาไม่ประสงค์ดีก็ตกใจจนร้องให้จ้าในที่สุดหลีซูซูก็รู้ว่าฐานไถจิ้นคิดจะทำสิ่งใดเจ้าจะฆ่าเด็กผู้นี้ฐานไถจิ้นตอบเสียงเย็นพวกเจ้าอยากออกไปมิใช่หรือถึงอย่างไรเขาก็เป็นของปลอมฆ่าทิ้งจะเป็นอะไรไปเล่าเขาพูดพลางโยนเด็กน้อยไปยังอ้อมอกของเซียวหลินเซียวหลินรับไว้โดยสัญชาตญาณรัชทายาทน้อยตัวสั่นเท่าในวงแขนของเซียวหลินแม้แต่มองยังไม่กล้ามองฐานไถจิ้น
ในเมื่อเป็นเชื้อสายของเจ้าเช่นนั้นก็ลงมือเองเถอะเซียวหลินก้มหน้ามองรัชทายาทน้อยในอ้อมอกรัชทายาทน้อยกอดเขาไว้อย่างหวาดหวั่นเซียวหลินพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวไม่รัชทายาทน้อยสะอึกสะอื้นไม่หยุดดูหน้าเวทนายิ่งนักหลีซูซูเองก็ปวดศีรษะนางถามฐานไถจิ้นไม่มีวิธีอื่นแล้วหรือไรฐานไถจิ้นพิงภูเขาจำลองมองนางจากตำแหน่งที่สูงกว่ามีแต่วิธีนี้อะไรหักใจลงมือไม่ได้หรือพอเห็นลิซูซูกับเซียวหลินต่างไม่ขยับฐานไถจิ้นก็เอ่ยด้วยเสียงเย็นชาใจอ่อนยิ่งสตรีในความคิดของฐานไถจิ้นเรื่องนี้น่าขันยิ่งนักโลกนี้จะมีคนยอมและทิ้งชีวิตของตนเองเพื่อคนอื่นได้อย่างไรเขาเดินตรงเข้าไปบีบคอรัชทายาทน้อยเด็กน้อยถูกเขายกตัวกลางอากาศฐานไถจิ้นใบหน้าปราศจากอารมณ์มือบีบรวบเข้าด้วยกันไม่หยุดเซียวหลินขมวดคิ้วแต่กลับรู้ว่าฐานไถจิ้นผู้ถูกเด็กผู้นี้เป็นมายาถึงขั้นเป็นสิ่งที่มารฝันสร้างขึ้นมาจากไอมารหักยังลังเลอีกทุกคนล้วนต้องฝังร่างอยู่ที่นี่ฐานไถจิ้นออกแรงที่มือเด็กน้อยที่เดิมทีใบหน้าเป็นสีเขียวม่วงกลายเป็นกลุ่มควันดำและสลายไปกลางอากาศหลีซูซูเหลือบมองฐานไถจิ้นเขาใช้ใบหน้าของจยาชุนยามนี้ดูเย็นชาเฉยเมยยิ่งหลังจากสังหารรัชทายาทน้อยในห้วงฝันของมารฝันแล้วพวกเขามุ่งหน้าไปยังตำหนักของเย่ปิงฉางเซียวหลินเดินนำหน้าอย่างเงียบงันเห็นได้ชัดว่าการสลายไปของรัชทายาทน้อยในห้วงฝันทำให้จิตใจเขาหนักอึ้งหลีซูซูขยับไปใกล้ฐานไถจิ้นขณะกำลังจะพูดฐานไถจิ้นชิงเอ่ยปากอย่างเย็นชาเสียก่อนมีอันใดจะหาว่าข้าโหดเหี้ยมอำมหิตไร้คุณธรรมไร้ความปราณีหลีซูซูแปลกใจทีเดียวนางสายหน้าพูดเสียงค่อยไม่ใช่ข้าอยากขอบคุณเจ้าหากไม่ได้ฐานไถจิ้นนางกับเซียวหลินไม่แน่ว่าจะตัดสินใจทำลายห้วงฝันนี้ได้ฐานไถจิ้นมองนางเมื่อเป็นเช่นนี้เอายาถอนพิษให้ข้าไม่ทำอะไรอีกแล้วจะต้องพาพวกเจ้าออกไปแน่นอนหลีซูซูขบคิดเล็กน้อยก็หยิบยาขวดหนึ่งจากอกเสื้อยื่นให้เขาฐานไถจิ้นไม่คิดว่านางจะมอบยาให้ตนอย่างง่ายดายถึงเพียงนี้เขาคิดในใจโง่เขลาเกินเยียวยารอให้ข้ากินยาถอนพิษก่อนข้าจะต้องกระนั้นพอยาถอนพิษเข้าปากเขาจึงตระหนักถึงความผิดปกติถั่วเคลือบน้ำตาลสีแดงละลายอยู่ในปากหลีซูซูแงนหน้าหัวเราะเอ่ยถามเขาหวานหรือไม่เจ้าปั่นหัวข้าริมฝีปากเขาถูกเคลือบน้ำตาลย้อมจนเป็นสีแดงใบหน้าชาวซีดบิดเบี้ยวชั่วขณะหนึ่งหลีซูซูกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่ใส่หน้าเอ่ยตอบข้าไม่ได้บอกว่าสิ่งที่มอบให้เจ้าเป็นยาถอนพิษสักหน่อยอีกอย่างออกจากห้วงฝันเมื่อไรพิษในตัวเจ้าย่อมสลายไปเองในเมื่อไม่ได้เจ็บปวดทรมานอะไรเจ้าอดทนไปก่อนแล้วกันพอเห็นฐานไถจิ้นแววตาเยือกเย็นฟันกัดถูกเคลือบน้ำตาลท่าทางเหมือนอยากจะฆ่าคนหลีซูซูก็กลั้นยิ้มอย่าคายออกมาเชียวคายออกมาย่อมกระทบต่อภาพลักษณ์ของเจ้าเขายกมือขึ้นอย่างแค้นเคืองเคลี้ยงขวดถูกเคลือบน้ำตาลออกไปหลีซูซูรับขวดไว้อย่างง่ายดายนางวิ่งไปข้างหน้าเอ่ยด้วยน้ำเสียงเบิกบานว่าท่านอ๋องกินลูกกวาดหรือไม่ของดีย่อมต้องแบ่งปันทุกคนเซียวลินหัวเราะเขาหูดีย่อมได้ยินบทสนทนาระหว่างหลีซูซูกับฐานไถจิ้นแม้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขาแต่คุณหนูสามที่เป็นเช่นนี้มิได้น่ารังเกียจกลับน่ารักทีเดียวกระทั่งความรู้สึกกดดันที่ถูกบังคับให้ข้าราชทายาทน้อยในห้วงฝันเมื่อครู่นี้ยังสลายไปด้วยไม่ละขอบคุณคุณหนูสามก่อนถึงตำหนักของเย่ปิงฉางฐานไถจิ้นขบคิดและหยิบราชองค์การเปล่าแผ่นหนึ่งออกมาโยนให้เซียวหลินเขียนราชองค์การปลดฮองเฮาเซียวหลินเหลือบตามองไปบนนั้นมีตราราชกรของฮ่องเต้อยู่จริงๆดูท่าฐานไถจิ้นวางแผนจากไปตั้งแต่แรกแล้วต่อให้ไม่เข้าร่วมกับพวกเขาเขาก็สามารถหาตัวเย่ปิงฉางได้และหลุดพ้นจากห้วงฝันความระแวดระวังเพิ่มสูงขึ้นในใจเซียวหลินฐานไถจิ้นผู้นี้อุบายและความสามารถล้วนไม่ด้อยทั้งยังโหดเหี้ยมเฉียบขาดหากวันใดเขาได้กลับแคว้นโจวอย่างราบรื่นย่อมเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งของแคว้นเซย่าเซียวหลินหลุบตาลงใช้ลายมือของตนเองเขียนราชองค์การปลดฮองเฮาฉบับหนึ่งออกมาเย่ปิงฉางกำลังเย็บเสื้อผ้าของรัชทายาทน้อยนางมองดอกไห่ทั้งนอกหน้าต่างอย่างเหม่อลอยเล็กน้อยนางกำนันข้างกายพูดด้วยความโมโหฮองเฮาเมื่อคืนฝ่าบาทค้างที่วังของนางแพทย์สยานั่นอีกแล้วพระองค์ต่างหากที่เป็นวังหลักบัดนี้ฝ่าบาทกลับเย็นชากับพระองค์มากขึ้นทุกทีพวกหม่อมฉันเห็นแล้วในใจรู้สึกแย่ยิ่งนักเข็มในมือแทงถูกนิ้วมือเย่ปิงฉางอมไว้ในปากและหลุบตาลงฮองเฮานางกำนันหล่นลานมิเป็นไรเย่ปิงฉางใบหน้าซีดฝืนยิ้มเอ่ยว่า
จำไว้ว่าวันหน้าห้ามเอ่ยถึงฝ่าบาทเช่นนี้อีกฝ่าบาทสูงส่งเปี่ยมด้วยบารมีไม่ว่าวิชุหรือหยาดพิรุณล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณเลือดบนนิ้วมือแผ่ซึมบนผ้าไหมนางกำนันทำแผลให้นางพลางพึมพำว่าฮองเฮาพระองค์จิตใจดีเกินไปแล้วไม่มีโทสะแม้แต่น้อยเย่ปิงฉางจ้องโลหิตกลุ่มนั้นมิได้เอ่ยวาจาเหตุการณ์ถูกลอบสังหารเมื่อคืนนางไม่ได้บอกใครป้ายคำสั่งของเสี่ยวหลินชิ้นนั้นจบจนบัดนี้ยังวางอยู่ในกล่องใส่เครื่องประดับของนางมุมปากนางอมยิ้มและเย็บเสื้อให้บุตรชายต่อนางกำนันยิ้มพูดรอให้องค์รัชทายาทเติบใหญ่องค์รัชทายาทจะต้องตระหนักถึงความทุ่มเทของฮองเฮาแน่และกตัญญูต่อพระองค์เป็นเท่าตัวเพิ่งจะขาดคำนางกำนันผู้หนึ่งก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้ามาฮองเฮาเพ็กองค์รัชทายาทถูกคนสังหารแล้วนางกำนันพูดจบเย่ปิงฉางหน้าถอดสีโยนเสื้อผ้าในมือทิ้งอย่างตกตะลึงเจ้าว่าอะไรนะหม่อมฉันเห็นมากับตาในอุทยานหลวงเย่ปิงฉางยกชายกระโปรงวิ่งออกไปพบกับพวกฐานไถจิ้นพอดีนางกำนันพูดเสียงสั่นเป็นพวกเขานี่ล่ะฐานไถจิ้นมองเย่ปิงฉางพลางอย่างเฉียบขาดฉับไวอ่านขันทีน้อยผู้หนึ่งกลางราชองค์การจากนั้นอ่านราชองค์การปลดฮองเฮาเย่ปิงฉางแข้งขาอ่อนยั่วใบหน้าซีดเผือดเซียวหลินขยับเท้าเล็กน้อยสุดท้ายห้ามใจไว้มิได้ปลอบโยนนางถูกปลดจากตำแหน่งฮองเฮาสามีเปลี่ยนใจบุตรชายตายจากสำหรับสตรีผู้หนึ่งล้วนเป็นฝันร้ายอย่างใหญ่หลวงเย่ปิงฉางหลับตาขนตะไวริกไม่หยุดหรือซูจ้องนางอยู่ตลอดเกรงว่าเย่ปิงฉางจะคิดไม่ตกฆ่าตัวตายทว่าเย่ปิงฉางกลับเข้มแข็งว่าที่ตนคิดมากนางรับราชองค์การมาตอบเสียงแผ่วทั้งน้ำตาหม่อมฉันรับราชองค์การในใจหลี่ซูรู้สึกแปลกตนเห็นฟูหยาตัวตายตะบะสิ้นสำนักตกอยู่ในอันตรายก็แทบจะขาดสติอยากเปลี่ยนตนเองเป็นข่ายอาคมพิทักษ์เขาเพื่อปกป้องสำนักทว่าเย่ปิงฉางได้รับความสะเทือนใจอย่างรุนแรงเช่นนี้กลับยังรับราชองค์การอย่างสงบได้ราวกับนางเป็นสตรีที่นอบน้อมเชื่อฟังผู้หนึ่งไม่ว่าฮ่องเต้จะทำสิ่งใดกับนางล้วนยอมรับได้หลี่ซูไม่เคยพบเจอสตรีที่อ่อนว่าง่ายเช่นนี้มาก่อนนางคิดในใจถ้าลูกของข้าถูกทำร้ายไม่พูดถึงอย่างอื่นต่อให้ต้องตายข้าก็ต้องทุบหัวสุนัขของตัวการให้เละเสียก่อนผีเสื้อสีแดงบินมาตรงหน้าพวกเขาตอนนี้มีเพียงปลายปีกจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ยังไม่ถูกย้อมเป็นสีแดงฟ้ากำลังจะสว่างแล้วจริงๆเซียวหลินประคองเย่ปิงฉางขึ้นมาเสียงนุ่มนวลว่าปิงฉางตื่นเธอเรื่องพวกนี้ล้วนเป็นความฝันล้วนไม่ใช่เรื่องจริงเย่ปิงฉางผลักเขาออกสั่นศีรษะกล่าวไม่ใช่ความฝันเป็นความจริงเซียวหลินมุ่นคิ้วหลี่ซูมักรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องนางหันกลับไปฐานไถจิ้นล่ะเซียวหลินมองเห็นเช่นกันฐานไถจิ้นที่เดิมเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ไม่ไกลไม่รู้หายตัวไปตั้งแต่เมื่อใดหลี่ซูไม่มีเวลาสนใจฐานไถจิ้นนางวิ่งไปตรงหน้าเย่ปิงฉางเจ้าตื่นเธอขืนยังไม่ยอมไปพวกเราทุกคนล้วนต้องตายอยู่ที่นี่สถานการณ์เป็นเช่นนี้แล้วเหตุใดเจ้ายังอยากจะอยู่ในห้วงฝันจอมปลอมนี้อีกขอเพียงจากไปทุกสิ่งอย่างก็จะดีขึ้นองค์ชาย6รอเจ้าอยู่ในโลกความจริงเย่ปิงฉางกัดปากไม่พูดไม่จาตลอดเวลา6 ปีนางเป็นฮองเฮาที่ได้รับความเคารพรักมากที่สุดของแคว้นสย่านี่จะเป็นเพียงความฝันได้อย่างไรสามีรักนางยังมีโอรสที่น่ารักแม้จะเกิดเรื่องกับรัชทายาทน้อยแต่ว่าหากฝ่าบาทเปลี่ยนใจและกลับมาทั้งสองก็ยังมีบุตรกันได้อีกเย่ปิงฉางร่างกายโงนเงินไปมาหลี่ซูร้อนใจยิ่งนักครั้นเห็นจุดสีขาวจุดสุดท้ายบนตัวผีเสื้อถูกย้อมสีแดงอย่าว่าแต่หลี่ซูสีหน้าของเซียวหลินก็หนักอึ้งเช่นกันหรือว่าทุกคนจะต้องถูกขังอยู่ในห้วงฝันแห่งนี้ช่วงเวลาต่อมาไอ้ดำกลุ่มหนึ่งหัวเราะเสียงดังอย่างเหิมเกริมเผยโฉมเบื้องหลังเย่ปิงฉางเวลามาถึงแล้วมารฝันมาเก็บเกี่ยวผลงานครั้งสุดท้ายไอหมอกของมันเพิ่งจะแตะตัวเย่ปิงฉางชายหนุ่มผิวขาวซีดผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวข้างหลังมารฝันมือของฐานไถจิ้นแหวกทะลุตำแหน่งหัวใจของมารฝันกำลูกกลอนมรสีดำเม็ดหนึ่งไว้หลี่ซูเบิกตามองพอลูกกลอนมารออกจากร่างไอดำบนร่างของมารฝันก็แย่งกันโถมทะลักไปยังฐานไถจิ้นเขาไม่หลบเลี่ยงกลับรับมันไว้ทั้งหมดฐานไถจิ้นมองประเมินลูกกลอนมารที่เพิ่งได้มาโค้งริมฝีปากยิ้มหลี่ซูพูดไม่ออกที่แท้สาเหตุที่เขาจะเข้ามาในห้วงฝันให้ได้มิใช่เพียงเพื่อนางในดวงใจยังเพื่อลูกกลอนมารเม็ดนี้มิน่าเขาถึงได้ให้ความร่วมมือถึงเพียงนี้ที่แท้ก็เพื่อล่อให้ร่างดั้งเดิมของมารฝันออกมามารฝันไม่ใช่มารทั่วไปลูกกลอนมารของมันไม่อ่อนแอสิ่งที่ฐานไถจิ้นปรารถนาคือพลังสูงสุดตั้งแต่เล็กเขาก็ไม่อาจฝึกยุทธ
จึงมักถูกคนข่มเหงเขามีความสุขกับการเข็นฆ่าและรังแกคนแต่ความสามารถของตัวเขาเองกลับไม่เพียงพอนางไม่อยากเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญที่บ้าคลั่งตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่งหากมีคนบอกเขาว่าเจ้าแค่ตายสักครั้งผนึกก็จะคลายออกเขาต้องไปตายโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยแน่หลีซูซูรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นางตอบสนองว่องไวกระโจนเข้าไปเอามาให้ข้าฐานไถจิ้นมองดูนางอย่างเย็นชาครั้งนี้ป้องกันไว้ก่อนแล้วถอยหลังหลายก้าวห่วงฝันแตกสลายภาพสุดท้ายที่หลีซูซูเห็นก็คือเขากลืนลูกกลอนหมานเม็ดนั้นลงไปโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยนางโมโหจนแทบจะทุบกำแพงยังคงถูกเขากินลงไปแล้วกินไปแล้วข้าบอกให้ข้าออกมาเดี๋ยวนี้พอมารฝันตายหมอกดำก็กระจายไปทั่วหลีซูซูสัมผัสเขาไม่ได้และถูกดีดออกจากห้วงฝันในป่าท้องฟ้าสว่างจ้ากิ่งไม้ถูกยันสายฟ้าแลบเมื่อคืนของหลีซูซูผ่าอากาศจึงอบอวลไปด้วยกลิ่นไหม้หลีซูซูคลานขึ้นจากพื้นมองเห็นฐานไถจิ้นที่เป็นลมหมดสติอยู่อีกด้านนางลูบหลังตนเองพอออกจากร่างของหงโต้บาดแผลก็หายไปไม่รู้สึกเจ็บแม้แต่น้อยหลีซูซูคว้าเสื้อของฐานไถจิ้นพลางกัดฟันร้องเรียกสารเลวเจ้าตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เด็กหนุ่มใบหน้าขาวซีดใต้ร่างค่อยๆพื้นขึ้นมาเมื่อถูกนางเขย่าตัวขนตาเขาทั้งยาวและดำย้อมด้วยไอ้น้ำยามรุ่งอรุณดูเปราะบางไร้เดียงสาอยู่หลายส่วนไม่มีลักษณะของสุนัขบ้าในห้วงฝันแม้แต่น้อยหลีซูซูเขย่าตัวเขาลูกกลอนมาเล่าเจ้ากินลงไปจริงๆหรือคายออกมานะเจ้าคนวิปริตฐานไถจิ้นลูกผิวกายส่วนที่ถูกนางสัมผัสความรู้สึกนี้ประหลาดมากเด็กสาวเข้ามาใกล้เกินไปกลิ่นหอมเย็นบนร่างเวียนวนรอบตัวทำให้เขาไม่สบายตัวอย่างยิ่งความรู้สึกอึดอัดเช่นนั้นกลับมาอีกแล้วเขายกมือขึ้นใช่ฆ่านางเสียเขาควรจะฆ่านางเขามีลางสังหรณ์ว่าถ้าไม่ฆ่านางอนาคตนางจะต้องทำลายแผนการของเขาแน่เมื่อคิดว่าบัดนี้ได้พลังจากมันฝันแล้วดวงตาเขาเย็นเยือกก่อนจะยกมือขึ้นหมอกดำปรากฏที่ปลายนิ้วกระนั้นหมอกดำรวมตัวที่ปลายนิ้วเขาเพียงชั่วพริบตาเดียวยังไม่ทันก่อตัวเป็นรูปร่างก็สลายไปทันใดแน่นอนว่าหลีซูซูก็เห็นภาพนี้เช่นกันฐานไถจิ้นสีหน้าแข็งทื่อไฉนจึงเป็นเช่นนี้เขากลืนกินพลังของมารฝันลงไปชัดๆเหตุใดยังคงเป็นเศษสวะที่ไม่เอาไหนอยู่อีกหลีซูซูงุนงงเช่นกันไม่ว่าจะบำเพ็ญเซียนหรือบำเพ็ญมาล้วนสามารถช่วงชิงพลังของผู้อื่นและแปลเปลี่ยนเป็นพลังของตนเองได้วิธีเช่นนี้แม้จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วแต่กลับเป็นวิชานอกรีดเป็นมันคาชั่วร้ายน้อยคนที่จะเลือกเพราะเวลาผ่านด่านเพราะจะต้องรับทันสวรรค์เหตุและผลแห่งกรรมดำเนินไปเป็นวัฏจักรไม่มีสิ้นสุดมีแต่ผู้บำเพ็ญมารบ้าระห่ำเท่านั้นที่ก้าวไปบนเส้นทางนี้โดยไม่สนว่าต้องแลกด้วยสิ่งใดไม่กลัวบาปกรรมเดิมที่ลิซูซูก็กลัวว่าเขากลืนลูกนอมานของมารฝันลงไปแล้วจะเหิมเกริมไม่เกรงกลัวสิ่งใดเหมือนในฝันทว่าหมอกดำอยู่ในมือเขายังไม่ทันรวมตัวก็สงบลงเสียแล้วหลีซูซูมองดวงตาอึมครึมของเด็กหนุ่มใต้ร่างพลันรู้สึกอยากหัวเราะอยู่บ้างนี่มันตัวมีกระดูกมาแน่นอนว่าย่อมมีพลังสูงสุดแต่กำเนิดแต่พลังขุมนี้ถูกผนึกไว้พยามารที่ยังไม่ฟื้นตื่นมิอาจฝึกบำเพ็ญมิอาจฝึกวิชายุทธไม่มีแก่นวิญญาณดูร้ายประโยชน์มากทีเดียวฐานไถจิ้นใช้วิชานอกรีดก้าวเข้าสู่มันคาชั่วร้ายแต่เขาไม่รู้ว่าในร่างของตนเองมีกระดูกมาที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้ล่าตั้งนานแล้วเดิมทีเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดหลายหมื่นปีมานี้พลังของมารฝันเข้าสู่ร่างกายเขาประหนึ่งหยดน้ำหยดลงในมหาสมุทรมิอาจก่อระลอกคลื่นได้แม้แต่น้อยตราบใดที่กระดูกมารยังไม่ตื่นเขาก็ไม่มีทางกลายเป็นพยามารที่น่ากลัวได้ต่อให้แย่งชิงลูกกลอนมารมามากเพียงใดก็ไร้ประโยชน์หลีซูซูเผยรอยยิ้มสดใสนางบิดหน้าเขาชื่อจื่ออยากฆ่าใช่หรือไม่เจ้าลงมือสิเขาคว้าข้อมือนางอารมณ์โกรธขึ้นแม้มีหมอกจางๆยามเช้าขวางกั้นอยู่หลีซูซูก็รู้สึกได้แต่นางกลับไม่ยอมปล่อยมือใช้มือเล็กสกปรกที่เต็มไปด้วยคราบดินขยี้หน้าเขาอย่างบ้าคลั่งขยี้ไปพลางต่อว่าไปพลางใครให้เจ้าดึงดันเข้าไปในห้วงฝันใครให้เจ้าหมายปองภรรยาผู้อื่นใครให้เจ้าอยากได้ลูกกลอนมารของมารร้ายนั่นสายตาของฐานไถจิ้นใกล้จะฆ่านางเต็มทีเด็กหนุ่มเอ่ยเสียงแหบเย่ซีอู้ใส่หัวลงไปจากตัวข้าหลีซูซูใช้ฝ่ามือกดหน้าผากเขาเจ้าพูดข้าก็ต้องฟังอย่างนั้นหรือเมื่อวานข้าบอกว่าอย่าเข้าไปในห้วงฝันฉะไหนเจ้าจึงไม่ฟังเจ้ารู้หรือไม่พวกเราเกือบจะตายหมู่อยู่ในห้วงฝันของมารฝันแล้วเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบเจ้าอยากจะตามมาเองต่อให้ข้าตายเกี่ยวอันใดกับเจ้าด้วย
มือของลิซูซูที่ขยี้หน้าเขาหยุดชะงักนางปล่อยมือรอยยิ้มใบหน้าเลือนไปมือยันต้นไม้และลุกขึ้นไม่พูดอะไรอีกก่อนจะเดินแก่จากป่าฐานไถจิ้นมองเงาหลังของนางพลางเม้มปากแน่นลิซูซูมิได้รู้สึกโกรธเพียงแต่จู่ๆก็รู้สึกว่าการถือสาเรื่องผิดชอบชั่วดีกับฐานไถจิ้นเป็นสิ่งที่เลวไหลมากคนผู้หนึ่งที่เกิดมาก็มิอาจแยกแยะดีชั่วเดิมทีมิอาจคาดหวังอะไรกับเขาได้อยู่แล้วยามเช้าอากาศหนาวทีเดียวนางกอดแขนตนเองแน่นเสียงข้างหลังทำให้นางรู้ว่าฐานไถจิ้นเดินตามมาหายตัวไป1 คืนนางต้องรีบกลับจวนแล้วด้านเย่ปิงฉางกับเซียวหลินตอนนี้คงจะตื่นขึ้นมาแล้วครั้งนี้ใช่ว่าจะไม่ได้อะไรเลยดีร้ายอย่างไรก็ได้เห็นอดีตช่วงหนึ่งของฐานไถจิ้นทั้งยังรู้ว่าเขาไม่อาจแย่งชิงพลังจากคนอื่นได้ฐานไถจิ้นเดินอยู่ข้างหลังลิซูซูสภาพจิตใจย่ำแย่ถึงที่สุดความไม่เอาไหนของร่างกายนี้ทำให้เขาบังเกิดความวู่วามอยากจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างดวงอาทิตย์เพิ่งขึ้นเด็กสาวข้างหน้าสวมชุดกระโปรงสีทองแสงแดดส่องกระทบได้ทองตรงชายกระโปรงนางเกิดประกายระยิบระยับงดงามนางกอดแขนตนเองดูเหมือนจะหนาวเล็กน้อยบั้นเอวแบบบางเรือนผมสีดำยังมีเศษหญ้าติดอยู่อย่างมอมแมมเขาจ้องนางเขม็งนางกลับไม่หันมามองเขาสักครั้งเขายกมือขึ้นโดยไร้สาเหตุลูบใบหน้าของตนเองที่ถูกนางขยี้จนสกปรกรูม่านตาดำเข้มรอให้เขาหาลูกกลอนมารหรือลูกกลอนเสียนได้อีกหลายๆเม็ดเขาจะต้องทำให้นางอันตรธานไปแน่นอนก่อนกลับจวนหลิซูซูเห็นเงาคนที่คุ้นเคยสายหนึ่งบนท้องถนนบุรุษในชุดขาวก้มหน้าฝีเท้าเร่งร้อนเย่ชูเฟิงเหตุใดเขาจึงอยู่ข้างนอกหลิซูซูพันนึกถึงหนึ่งในคำพูดที่หย่าจกน้อยเคยพูดก่อนหน้านี้คุณชายรองออกจากบ้านตอนเช้าทุกวันอยู่ในเรือนหลังหนึ่งจวบจนพลบค่ำจึงจากมายังมีกลิ่นที่คุ้นเคยบนร่างของเขาอีกเป็นกลิ่นอะไรกันแน่นะหลิซูซูครุ่นคิดและเดินตามไปทันทีก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานิชสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป